Request สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง High End นะครับวันนี้เนี่ยคลิปดราม่านะครับทุกคนก็ผมอยากจะลงคลิปนี้นะครับให้เป็นข้อคิดสำหรับคนที่ติดตามผมใน YouTube นะครับทุกคนเลยลองดูคลิปนี้แล้วคิดตามนะครับเรื่องมันมีอยู่ว่าผมอะทะเลาะกับพี่สาวแท้ๆของผมนะครับก็ทะเลาะกันเรื่องอะไรใช่ไหมครับทะเลาะกันเรื่องธุรกิจครับทีนี้เนี่ยหลังจากมีปากเสียงกันผมพูดคำหนึ่งนะครับออกไปซึ่งมันรุนแรงมากนั่นก็คือมึงกับกูไม่ใช่พี่น้องกันนะครับซึ่งถ้าเกิดถามว่าสิ่งที่ทะเลาะกันเนี่ยมันรุนแรงมันเรื่องใหญ่ไหมเอาจริงๆก็ไม่ได้ใหญ่นะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าคนผิดก็คือผมซึ่งผมนั้นก็ต้องเป็นแบบนี้ครับไปดูกันเลยครับสวัสดีแอมมาอัดคลิปขอโทษแอมพอดีเลย อะไร อัดคลิปขอโทษไง ขอโทษอะไร เราขอโทษทะเลาะกันไง ผมไม่ได้ติดข้างหน้า อันนี้อะไรไลฟ์สดเหรอดีมาก เอางี้เลยเหรอ มึงจะดราม่าทำไมวะเนี่ยก็มึงยังยิ้มไม่อยู่เลย ก็ทะเลาะกัน รู้แล้วทะเลาะกัน วันนี้เป็นวันครบรอบหมา ดีแล้วทำถูกแล้ว ก็ นี่หรอกไม่มีใครเขาไม่มีหรอกมันก็อภัยแหละ ก็มาขอโทษพี่สาวว่าพูดไม่ดีทะเลาะกันแล้วก็พูดว่า บอกแล้วมันไม่มีอะไรหรอก พูดว่าโมโหแล้วก็พูดว่ามันไม่ใช่พี่กูแต่ว่าไม่ได้คิดจริงแล้วมันแค่โมโหเฉย อารมณ์เย็นขึ้นคำนั้นแหละไม่มีอะไรหรอก แล้วมาขอโทษ มันรู้เรื่องแล้วแหละกอดกันคำนั้นแหละเอาหายกันเอาจะได้มีดีๆไหว้ม้าเอาไป ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับคือผมอยากจะบอกอะไรนะครับว่าสำหรับผมเนี่ยผมทำอะไรเนี่ยผมคิดอะไรปกติผมเป็นคนตรงๆผมคิดอะไรผมพูดเลยซึ่งบางทีมันเป็นข้อเสียของผมนะครับแต่ว่าข้อดีของผมคือไอ้ด้วยความตรงๆของผมเนี่ยคือพอผมอยากขอโทษพอผมรู้ว่าผมผิดผมก็ขอโทษและสิ่งที่ผมตระหนักอยู่ในใจเสมอเลยนะครับทุกคนก็คือครอบครัวของผมเนี่ยคือคนที่รักผมมากที่สุดผมไม่ได้บอกว่าครอบครัวของทุกคนที่ดูผมอยู่เนี่ยจะดีนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพื่อนพี่น้องทุกคนคือคนนะครับมีทั้งดีและไม่ดีแล้วแต่คนไปแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่มีอะไรก็ช่วยเหลือกันในครอบครัวนะฮะซึ่งผมมองว่าจุดๆนี้เนี่ยครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมนะครับแล้วไอ้การที่ทะเลาะกันเรื่องธุรกิจเนี่ยมันเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์พี่น้องอันไหนมันสำคัญกว่ากันแน่นอนว่ามันต้องเป็นพี่น้องอยู่แล้วใช่ไหมครับก็อยากจะบอกว่าใครที่มันทะเลาะกันอยู่เนี่ยไม่คุยกับพ่อกับแม่มาไปคุยเถอะนะเรื่องง่ายๆกับแค่ขอโทษมันไม่มีคำว่าศักดิ์ศรีมันไม่มีคำว่าเขินไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องอะไรก็ทำอะไรก็ทำไปรู้สึกอะไรก็ทำไปเรารู้สึกอะไรเราทำการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยจะทำให้คนรู้จักคุณทำให้คนรอบข้างรักคุณมากขึ้นนะครับคลิปนี้ขอแบบดราม่านิดนึงก็คือแบบอีกเรื่องหนึ่งคือครอบครัวผมเสียคนที่สำคัญในครอบครัวผมไปคนหนึ่งนะครับก็คือคุณแม่ด้วยความที่ถ้าเกิดแม่ผมอยู่เนี่ยก็ต้องอยากจะให้พี่น้องรักกันนะครับรวมไปถึงคุณพ่อที่ยังอยู่ก็คงไม่อยากเห็นพี่น้องทะเลาะกันใช่ไหมครับแล้วปัญหาคือผมจะแบบถือทิฐิมีฟอร์มว่าแบบไม่ขอโทษกูเก่งอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับแบบนั้นไม่เรียกว่าเก่งนะฮะตอนนี้ที่ทำไปผมกลับไปย้อนดูตัวเองเชี่ยกูแม่งโคตรเก่งเลยนะครับกูแม่งโคตรเก่งเลยโอเคครับประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็จะแบบว่าเห็นน้ำตารูปผู้ชายนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันเสาร์นะครับเดี๋ยวจะเอาคลิปสนุกๆมาลงผมลืมบอกครับ
ตอนนี้ผมเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะครับเขาเรียกว่าครีเอเตอร์หรืออะไรไม่รู้มันมีเครื่องหมายติ๊กถูกด้านหลังช anel แล้วก็มีโล่เงินผมไม่รู้ว่าเขาก็จะส่งมาชาติไหนนะครับผมรอเขาบอกว่าจะส่งมาตอนเขาบอกว่าเขาจะส่งมาตอน 100,000 ซับสไครต์ตอนนี้มัน 140,000 แล้วซึ่งไม่รู้นะว่าแบบว่าจะส่งมาตอนไหนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมตั้งใจจะลงคลิปนะครับเพื่อใครสังเกตจะลงทุกวันพุธกับเสาร์นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดคุณไม่อยากจะพลาดเนี่ยคุณน่ะต้องกดกระดิ่งไว้มันจะได้เตือนเวลาผมอัพคลิปเข้าใจตรงกันเจอกันครับ